สวัสดีค่ะวันนี้เพื่อจะพาทำเป็นหมาน้อยนะคะเก็บมาน้อยมาสัก4-5 ใบค่ะแล้วก็มาปั่นนะคะได้แบบนี้ค่ะไม่ได้ใช้ภาชนะค่ะภาชนะอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนหาได้เลยนะคะหมาน้อยเป็นพืชนะคะเป็นใบค่ะมีฤทธิ์เย็นนะคะทานแก้ร้อนค่ะแล้วอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะต้องจัดจ้าเพื่อนจะใส่แล้วก็ได้นะคะใส่กะทิใส่อะไรก็ได้ค่ะแต่วันนี้เป๊ใส่แค่นมอัลมอนด์ค่ะกับธัญพืชนะคะถ้าเพื่อนชอบหวานใส่หวานนะคะแต่วันนี้เป๊ไม่ชอบหวานค่ะเพื่อสุขภาพไม่ต้องใส่หวานก็ได้นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ